สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเบาๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเมแกนนะคะนี่ตามภาพเลยนะคะ ก็คือเปิดบ้านเมแกนก่อนและหลังเป็น Duchess นะคะ เราจะพาไปดูบ้านของเมแกนตั้งแต่สมัยที่อยู่กับสามีนะคะที่เป็นผู้กำกับหนังที่อเมริกาแล้วก็ชีวิตของเธอที่โยกย้ายไปอยู่ที่แคนาดาแล้วก็อังกฤษนะคะแล้วก็บ้านหลังปัจจุบันที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวนะคะกับสามีเจ้าชายแฮร์รี่เจ้าชายอาร์ชีแล้วก็เจ้าหญิงลิลิเบธนะคะรวมถึงประวัติชีวิตส่วนตัวส่วนหนึ่งด้วยในขณะนั้นๆนะคะมาเริ่มกันเลยแล้วกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านของเมแกนนะคะที่อาศัยอยู่กับสามีผู้กำกับหนังนะคะเทรเวอร์อิงเกอร์สันนะคะซึ่งเป็นบ้านที่ทั้งคู่เนี่ยได้อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่แต่งงานนะคะก็ประวัติคร่าวๆว่าสองคนนี้เนี่ยเจอกันได้ยังไงนะคะคือเมแกนกับเทรเวอร์เนี่ยเขาได้พบกันครั้งแรกนะคะในปี 2004 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธออายุได้ประมาณ 23 ปีแล้วเขาเนี่ยก็อายุ 28 ปี ทั้งสองเนี่ยนะคะก็คบหากันมาเป็นแฟนนะคะยาวนานถึง7ปีจากนั้นเนี่ยทั้งสองจึงตัดสินใจแต่งงานกันในปี 2011 ค่ะเทรเวอร์เนี่ยนะคะเขาเป็นชาวอเมริกันนะคะเป็นผู้กำกับเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์นะคะในขณะที่เมแกนช่วงที่คบหากันนั้นเนี่ยก็เรียกว่าไต่เต้าในวงการบันเทิงนะคะเพราะว่าพยายามที่จะหางานหารายได้สร้างชื่อเสียงตัวเองแต่ก็ เรียกว่าติดขัดมากๆอะนะคะเพราะว่าความที่เมแกนก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นนะคะเพราะว่าการแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะในฮอลลีวูดส่วนงานที่เมแกนมักจะได้นั้นก็เป็นแค่ตัวแสดงประกอบนะคะแล้วก็มีรายได้น้อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรเวอร์เนี่ยจึงเป็นผู้ที่อุ้มชูเมแกนมาตลอดนะคะ ทั้งในเรื่องของเงินแล้วก็การช่วยหางานด้วยเพราะว่า Trevor นี่ก็ถือว่าเป็นระดับมีชื่อเสียงอะนะคะในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาก็จะมีคอนเน็กชันนะคะพาไปดูบ้านอีกทีหนึ่งในช่วงที่ทั้งสองคนเนี่ยคบกันเป็นแฟนนะคะตั้งแต่2004ก็7ปีนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ย2011ทั้งคู่ก็ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วนี่ก็คือบ้านหลังที่ทั้งสองเนี่ยพักอยู่ด้วยกันนะคะซึ่งเป็นบ้านที่ Trevor ได้ซื้อนะคะโดยทั้งคู่ได้อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยตั้งแต่ปี2011ข้างในก็สวยงามนะคะก็เป็นการเรียกว่าเป็นแมนชั่นนะคะก็ไม่ได้ใหญ่มาก บ้านหลังนี้ก็อยู่ในลอสแอนเจลิสนะคะที่ทั้งคู่เลือกลอสแอนเจลิสเนี่ยเพราะว่ามันใกล้กับที่ทำงานของเทรเวอร์นะคะก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆเป็นแนวโมเดิร์นนะคะเป็นopen plan ก็จะเป็นliving room ห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรคะอยู่ในระนาบเดียวอยู่ในเนื้อที่เดียวกันกับในส่วนของที่เป็นdining room ที่จะเป็นโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่ลักษณะขนาดกระทัดรัดนะคะก็ไม่เล็กเกินไปสำหรับคือสามีภรรยานะคะที่เริ่มต้นชีวิตด้วยกันก็จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้นี่ไม่ได้เน้นในส่วนของครัวเลยก็จะมีครัวแค่เล็กมากๆนิดเดียวเองและนี่ก็เป็นลักษณะของห้องนอนนะคะที่ทั้งคู่ใช้ร่วมกันก็ไม่ใหญ่นะคะก็ลักษณะขนาดพอดีๆ และนี่ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยซึ่งถือว่าอันนี้ห้องน้ำก็ถือว่าขนาดเล็กนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเล็กแล้วก็จะมีทุกอย่างเป็นทั้งบาธ
เป็นอ่างอาบน้ำ ชาวเวอร์นะคะ แล้วก็ชักโครกอะไรอยู่ในห้องเดียวกันเลยอะนะคะ บ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดบอกว่าเป็น mansion ขนาด4ห้องนอนนะคะ มี2ห้องน้ำ แล้วก็มีสนามหญ้าด้วย แต่ว่าภาพเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหามาได้นะคะ ก็ได้แค่นี้เอง นี่เป็นภาพที่ทั้ง2คนนะคะในงานแต่งงานนะคะ ทั้ง2คนเนี่ยแต่งงานที่จาไมกานะคะ เป็นที่ที่ทั้ง2ชอบมากอะนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยมีความสุขกันมาก จริงแล้วเนี่ยทั้ง2คนก็ โดยเฉพาะ Trevor ก็รัก Megan มากๆนะคะ เพราะว่าตามใจ Megan ทั้งสนับสนุนทุกเรื่อง แล้วก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตของ Megan เนี่ยดีขึ้นอะนะคะทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินด้วย ก็ถือว่าเป็นผู้ชายคนแรกของ Megan นะคะที่เหมือนว่าเปิดประตูให้ Megan ได้เปลี่ยนชีวิตด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นแรงผลักดันหลักเลยอะนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือเกื้อหนุนทุกๆอย่างนะคะ แล้วในช่วงที่ทั้ง2คนเนี่ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Megan เนี่ยได้เริ่มงานนะคะ ถือว่า take off her career นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Megan เนี่ยได้รับบทบาทแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ได้ไปถ่ายซีรีส์เรื่อง Suits ถึง Toronto ในแคนาดาเลยนะคะตั้งในปี2011ซึ่งมันก็เป็นช่วงเดียวกันที่ทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตแต่งงานนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย Megan เนี่ยก็จะต้องไปมาๆนะคะกับที่แคนาดา คือต้องอยู่เบสที่แคนาดา Toronto เพราะว่าตัวเองต้องถ่ายหนังใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องกลับมาใช้เวลาคู่กับสามีอะนะคะที่อเมริกานะคะ มันก็เหมือนว่าเป็นเรื่องยากนะคะที่จะแบ่งชีวิตเพราะว่าก็อยู่ไกลกันทีเดียวแล้วก็ทั้ง2คนก็ยังจะมีเรื่องของงาน Megan นี่ก็ถือว่าlast train นะคะเพราะเธอก็30แล้วอะนะคะหลังจากที่ได้มาเริ่มเล่นหนังเรื่องเนี้ยก็ถือว่าสตาร์ตค่อนข้างเลตแล้วนะคะที่จะเริ่มสร้างชื่อเสียงเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่าเธอก็ต้องเกาะติดงานนี้เอาไว้อะนะคะคือจะปล่อยอะไรมาเป็นอุปสรรคไม่ได้เลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี2011เนี่ยชีวิตคู่ของทั้งคู่ก็เหมือนว่าไปกลับแวะไปเยี่ยมไปมาๆกันมันก็ลำบากอะนะคะก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ตามมาทั้ง2คนนี้ก็พยายามที่จะเซฟอะนะคะเรื่องความรักชีวิตการแต่งงานของตัวเองก็ไม่เกิน2ปีอะค่ะในที่สุดก็ทั้งคู่ก็ตัดสินใจอะนะคะที่จะต้องเลิกกันไปโดย Megan ก็เป็นคนที่จะขอหย่ากับ Trevor โดยที่ Trevor ก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะแต่ในเมื่อ Megan ต้องการที่จะหย่าต้องการที่จะไปอะมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะจนในที่สุดทั้ง2ก็ตกลงที่จะหย่ากันในปี2014นะคะแล้วข่าวของTrevor ก็หายไปอะนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย Megan ก็ตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตเป็นสาวโสดอยู่ใน Toronto นะคะแล้วก็แสดงหนังของเธอต่อไปอันนี้เรามาดูที่ Toronto นะคะว่า Megan เนี่ยใช้ชีวิตยังไงอันนี้เนี่ยเป็นบ้านnumber 10ด้วยนะคะเป็นบ้านหลังขนาดกระทัดรัดนะคะที่เธออาศัยเช่าอะนะคะเช่าอาศัยอยู่ตั้งแต่ที่เธอเริ่มแสดงสูตรนะคะแล้วเธอก็รักบ้านหลังนี้มากนะคะเป็นบ้านเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โต Drama Suits เนี่ยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ทนายความนะคะโดยที่ Megan เนี่ยรับบทเป็นทนายความอะนะคะก็เป็น Legal Drama นะคะเป็นละครซีรีส์ที่ฉายผ่านเคเบิลทีวีนะคะไม่ใช่ฮอลลีวูดอะไรไม่ได้ว่าโด่งดังอะไรอะนะคะก็เป็นละครธรรมดาที่ผ่านทางเคเบิลลองเข้าไปดูในบ้านหลังนี้กันหน่อยนะคะ
นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะที่จะอยู่ขนานติดกัน นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Suits นะคะ เป็นบทบาทหนึ่งในละครในซีรีส์เรื่องนี้นี่ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีบทของเมแกนที่เล่นในบทบาทการในเรื่องของความเซ็กซี่นะคะการเปลืองตัวค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยก็เป็นที่พูดถึงกันอยู่เหมือนกันนะคะว่ามันมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะในละครเรื่องนี้นี่นะคะเป็นลักษณะภายในนะคะก็จะเป็นการตกแต่งก็แบบธรรมดานะคะเป็นแบบว่าเรียบเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นที่ห้องกินข้าวนะคะ dining room แล้วนี่ก็จะเป็นครัวก็เป็นครัวเล็กๆเป็นลักษณะ open plan อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านเป็นไม่ได้หลังใหญ่มากนะคะพื้นที่ใช้สอยก็ต้องให้พอดีแต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับสาวโสดครัวเล็กๆนะคะก็โอเคนี่นะคะชั้นล่างนี่นะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็น open plan นี่ก็คือ living room นะคะเปิดประตูเข้ามา living room แล้วก็เดินไปก็คือเป็นในส่วนของที่เป็นโต๊ะทานอาหารแล้วตรงนี้ก็เข้าไปก็น่าจะเป็นครัวนะคะโทนก็โปร่งนะคะสไตล์ like a apartment นะคะนี่ก็คือเป็นห้องนอนนะคะก็ขนาดกระทัดรัดเช่นกันนี่ก็เป็นห้องน้ำ bath shower นะคะก็เป็น toilet เป็นชักโครกนะคะก็ลักษณะกระทัดรัดเช่นกันนี่เป็นหลังบ้านนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่นะคะมีสนามมีสวนหลังบ้านนิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเด็กนะคะที่เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้นะคะทำกิจกรรมได้โอเคว่ากันว่าไม่ใช่ว่ากันว่าหรอกค่ะก็เป็นเอ่อเป็นช่วงที่พอหลังจากที่ว่าเป็นสาวโสดแล้วนะคะก็มีการเดทกับหนุ่มหลายคนเป็นข่าวออกมาแต่ก็ไม่อยากจะเอามาพูดในคลิปนี้นะคะก็เธอก็เดทอยู่กับหลายคนเหมือนกันนะคะจนในที่สุดก็มีข่าวล่ำลือนะคะว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยได้เริ่มไปเดทิงกับเมแกนนะคะนักแสดงชาวอเมริกันนะคะแล้วก็เดทติ้งก็จะมีการต้องไปพบปะกันอย่างเงี้ยนะคะพอเริ่มที่จะซีเรียสนิดนึงก็เมแกนก็มาพบเจ้าชายแฮร์รี่ที่ลอนดอนบ้างหรือว่าเจ้าชายแฮร์รี่ก็ไปพบเมแกนที่แคนาดาโทรอนโตบ้างนะคะแล้วก็มีข่าวชาวบ้านเพื่อนบ้านข้างเคียงก็จะพบเห็นเจ้าชายแฮร์รี่นะคะถ้ามาก็จะมาพักที่บ้านนี้แหละกับเมแกนเนี่ยนะคะเพราะว่าดูได้หลังบ้านก็เพื่อนบ้านก็ต้องรู้ต้องเห็นกันแน่นอนนะคะเผลอๆอาจจะถ่ายรูปส่งให้ปาปารัสซี่ด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็หลบกันไม่ได้นะคะตรงนี้มันใกล้ชิดกันมากๆทั้งคู่นะคะเมื่อเดทกันค่อนข้างจะซีเรียสแล้วเนี่ยจนในที่สุดที่เมแกนก็จะต้องเลือกนะคะแน่นอนล่ะใครจะปฏิเสธนะคะการที่จะโอ้ได้แต่งงานกับเจ้าชายนี่มันเป็นฝันนะคะก็เป็นหนึ่งในฝันของเมแกนด้วยซ้ำนะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะเมื่อความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นมาถึงเกิดความซีเรียสที่ตกลงที่จะมั่นหมายใช้ชีวิตด้วยกันนะคะเมแกนก็ออกจากบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ได้ลาออกจากนักแสดงตัวนำในเรื่อง Suits เนี่ยนะคะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษนะคะกับเจ้าชายแฮร์รี่ไปลองเริ่มต้นก่อนนะคะซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นข่าวอะไรกันนะคะแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยค่ะก็ถูกขายไปเมื่อปี 2018นะคะด้วยราคามากถึง1.2ล้านปอนด์นะคะหรือประมาณ54ล้านบาททีเดียวซึ่งคาดว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้แต่ที่มันแพงขนาดนี้เพราะว่ามันมีการขายไปปี 2018หลังจากที่เมแกนเนี่ยได้เป็นข่าวออกมาว่าโอ้เป็นคู่หมั้น
กับเจ้าชายแฮร์รี่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทั้งเมแกนทั้งเจ้าชายแฮร์รี่ใดๆเนี่ยนะคะมันก็ถือว่าเป็นทำให้สินทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยราคามันก็พุ่งขึ้นอย่างน้อยก็เป็นเท่าตัวนะเพราะบ้านหลังขนาดนี้ไม่น่าจะแพงได้ขนาดนี้นะคะแต่นี่ก็ถือว่าแพงมาก54ล้านบาทโอเคอย่างที่บอกนะคะว่าเมแกนกับเจ้าชายแฮร์รี่ก็เริ่มเดทกันในปี2016นะคะซึ่งขณะนั้นที่เมแกนก็ยังเล่น Suits อยู่ด้วยนะคะแล้วสิ่งที่เมแกนรอคอยนั้นก็เป็นความจริงนะคะที่เมแกนได้แต่งงานกับเจ้าชายแฮร์รี่นะคะเมื่อวันที่19พฤษภาคม2018แล้ว Queen Elizabeth นะคะด้วยความที่รักเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งเป็นข่าวนะคะว่าQueen Elizabeth ก็รักแฮร์รี่มากๆนะคะเพราะว่าในฐานะที่เป็นหลานชายคนเล็กแล้วก็สูญเสียมารดาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะก็เรียกได้ว่ารักมากๆนะคะแต่ก็เป็นธรรมเนียมค่ะเมื่อลูกหลานแต่งงานนะคะก็ Queen Elizabeth ก็ได้มอบ Frogmore Cottage หลังนี้นะคะให้เป็นของขวัญวันแต่งงานสำหรับเมแกนแล้วก็เจ้าชายแฮร์รี่นะคะเพื่อที่จะเป็นการตั้งหลักปักฐานรกรากในประเทศอังกฤษนะคะ Frogmore Cottage เนี่ยนะคะก็จะอยู่ในส่วนหนึ่งของFrogmore Estate นะคะซึ่งก็จะมีเป็น cottage อื่นอยู่ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับพระราชวังวินเซอร์ด้วยนะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะคะอยู่ในBerkshire ก็หลังก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะคะแต่ก็โอเคสำหรับชีวิตเริ่มต้นนะคะ Frogmore Cottage เนี่ยสร้างในปี1801นะคะก็มีอายุกว่า200ปีนะคะนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะคะก็เป็นอาคารยาวไปนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าอยู่ข้างในนะคะในถนนไกลจากถนนมากเมื่อแต่งงานกับเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยนะคะเมแกนก็ได้รับพระราชทานยศนะคะให้เป็นDuchess of Sussex นะคะทั้งคู่เนี่ยได้ย้ายเข้าไปอยู่ใน Frogmore Cottage ในปี2019นะคะซึ่งเป็นปีที่ทั้งคู่นี่ก็ได้ให้กำเนิดเจ้าชายอาร์ชีนะคะเมื่อวันที่6พฤษภาคม2019อ่าขอโทษค่ะเพื่อนๆคงสงสัยนะคะเหมือนดิฉันเลยทำไม Frogmore ทำไมมันชื่อแปลกๆ Frogmore ขอโทษค่ะ ทำไมถึงชื่อแปลกๆว่า Frogmore นั่นก็คือสมัยนั้นที่มีการก่อสร้างนะคะปี1801นะคะพื้นที่นี้ก็เหมือนว่าเป็นป่าอยู่นะคะสมัยนู้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเต็มไปด้วยกบเยอะมากนะคะก็มีการตั้งชื่อว่า Frogmore ค่ะเพราะว่ามันเต็มไปด้วยกบเลยก็เป็นชื่อที่แบบก็ตลกนะคะที่สำคัญก็คือเพราะว่ามีอายุกว่า200ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอาคารแล้วก็facility ต่างๆห้องนอนหรือว่าห้องน้ำห้องครัวอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องเรียกว่าเก่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการrenovate นะคะมีการตกแต่งปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับความต้องการของเมแกนแล้วก็เจ้าชายแฮร์รี่นะคะเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นรวมถึงลูกเจ้าชายอาร์ชีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ได้ใช้เงิน
ไป renovation นะคะมากถึง 2.4 ล้านปอนด์นะคะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ108ล้านบาทนะคะซึ่งถือว่าเป็นเงินมากทีเดียวเพราะว่าโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยก็ต้องการที่จะทำทุกอย่างให้มันโมเดิร์นหรือว่าตามที่เธอต้องการนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแพงมากๆแต่ที่สำคัญเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์นะคะทั้งจากสื่อและประชาชนเพราะว่าเงินที่ใช้ไปเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชนนะคะไม่ใช่เงินจากส่วนตัวของแฮร์รี่หรือว่าของทางวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็ค่อนข้างจับตาสื่อก็จับตากันดูอยู่นะคะอย่างอันนี้เนี่ยที่เห็นก็คือค่อนข้างที่จะโมเดิร์นนะคะถึงแม้จะเป็นภาพขาวดำแต่ทีนี้ปัญหานั้นก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยได้ย้ายเข้าไปอยู่เมื่อประมาณปี2019นะคะแล้วก็ได้ไปอยู่แค่ปีเดียวนะคะจริงๆเลยด้วยเงินที่เอาไปปรับปรุงจำนวนมากแต่ว่าได้เข้าไปอยู่จริงๆเนี่ยแค่ปีเดียวเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยได้พยายามที่จะต่อรองกับทาง Queen นะคะ Queen Elizabeth นะคะว่าอยากจะขอใช้ชีวิตคือลดงานลดภาระของตัวเองเนี่ยแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตเอ่อครึ่งปีไปอยู่ที่อเมริกาอีกครึ่งปีนี่อยู่ที่อังกฤษคือมันเหมือนเป็นพาร์ตไทม์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะสำหรับการเป็นรัชทายาทของราชวงศ์นะคะเพราะว่ารัชรัชทายาทราชวงศ์นั้นเนี่ยที่จะต้องสืบสารภารกิจดูแลประชาชนดูแลประเทศชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเบสอยู่ที่ประเทศของคุณใช่ไหมคะมันไม่ใช่เป็นอาชีพพาร์ตไทม์ฟูลไทม์มันไม่ใช่นะคะในเมื่อทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รับการตอบสนองนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็เหมือนว่าก็เป็นการประท้วงนะคะก็เลยขอลดสถานะลดบทบาทตัวเองแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาก็ทั้งสองคนก็ทิ้งคอตเทจหลังนี้ไปนะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ทั้งสื่อทั้งประชาชนก็ไม่พอใจเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเจ้าชายแฮร์รี่เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะซึ่งมันก็เห็นได้ชัดเจนว่าเพราะอะไรนะคะก็เพราะว่าเมแกนนั้นมีอิทธิพลอย่างมากทางความคิดของเจ้าชายแฮร์รี่ถึงได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าพอทั้งสองคนย้ายออกไปก็ไม่มีการติดต่อกับครอบครัวที่อังกฤษใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องเป็นราวกันมากมายไม่ให้ไม่มีการนำเจ้าชายอาร์ชีมามาพบกับKing Charles Queen Elizabeth เจ้าฟ้าชายชาญขนาดนั้นนะคะแล้วก็ Queen Elizabeth ใช้เหมือนว่าพยายามที่จะเป็นการตัดขาดด้วยทั้งระยะทางเหมือนทำนองว่าเป็นการต่อรองนะคะพูดง่ายๆและทีนี้เนี่ยทางพระราชวังเองก็ไม่ได้ปล่อยให้ปัญหานี้คาราคาซังเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะทำภารกิจแล้วต่อมาเนี่ย2023นะคะเจ้าชายKing Charles เนี่ยเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เนี่ยได้ขึ้นสถาปนาเป็นKing Charles แล้วเนี่ยนะคะก็ได้มีการเรียกนะคะยึดฟ็อกมอร์กลับมานะคะโดยการใช้กฎหมายนะคะใช้อำนาจทางกฎหมายเนี่ยเรียกคืนบ้านเรียกคืนFrogmore Cottage กลับมานะคะจนในที่สุดเนี่ยปี2023เนี่ยทางเมแกนและเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยก็กลับมาขนของย้ายของออกไปนะคะแล้วก็บ้านหลังFrogmore Cottage นี้ก็ได้ส่งต่อไปให้กับราชวงศ์คนอื่นๆนะคะที่ยังพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้กับราชวงศ์นะคะให้กับสถาบันต่อไปนะคะหลังจากที่ทั้งคู่ย้ายออกจากอังกฤษนะคะก็มีการไปพยายามที่จะหาลกลากตั้ง
ที่อยู่อื่นๆทั้งแคนาดานะคะแต่ก็ไม่ได้ราบรื่นก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกานะคะจนในที่สุดเนี่ยทั้งครอบครัวก็ได้ตัดสินใจที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่Montecito นะคะนี่ต้องเรียกว่าเป็นคฤหาสน์นะคะไม่ใช่บ้านแล้วเป็นคฤหาสน์ปราสาททีเดียวหลังใหญ่มากถ้าเทียบกับ Frogmore เนี่ยนะคะเพราะว่านี่ก็จะอยู่ในSanta Barbara นะคะอยู่ในแคลิฟอร์เนียโดยทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ตั้งแต่ปี2020นะคะก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำนะคะใหญ่มากมีคอร์ตเทนนิสนะคะแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นคอตเทจของเจ้าชายอาร์ชีเจ้าหญิงลิลิเบธด้วยนะคะซึ่งดิฉันก็ได้หาข้อมูลมานะคะว่าเนี่ยคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยมีมากถึง9ห้องนอนนะคะแล้วก็ห้องน้ำมากมายถึง16ห้องน้ำทีเดียวแล้วก็ยังมีส่วนของเป็นentertainment ด้วยมีทั้งห้องเกมนะคะแล้วก็ห้องออกกำลังกายยิมนะคะเทนนิสคอร์ตมี Tea House ด้วยทั้งนี้เนี่ยหนังสือพิมพ์ The Sun เนี่ยนะคะก็ได้รายงานว่าผู้ซื้อเนี่ยนะคะได้ใช้สินเชื่อธนาคารเพื่อที่จะซื้อคฤหาสน์หลังนี้มากถึง 9.5 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะคะเมื่อทั้งสองคนเนี่ยนะคะย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะซานตาบาบารานะคะแคลิฟอร์เนียก็ได้มาอยู่ในMontecito Estate นะครับซึ่งคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยราคา 14.65 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะโดยประมาณก็ประมาณ500ล้านบาทนะคะถือว่าแพงมากๆนะคะแพงมากๆเลย คฤหาสน์หลังนี้นะคะก็จะมี9ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำมากถึง16ห้องทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นเอนเทอร์เทนเมนต์นะคะมีทั้งห้องเกมนะคะมียิมมีเทนนิสคอร์ตที่เห็นนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยงามอะนะคะอยู่ในเนื้อที่ใหญ่มากทีเดียวอะนะคะเข้ามาดู นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งอะนะคะของในส่วนคฤหาสน์หลังนี้นะคะสระว่ายน้ำนะคะสวยงามมากฉันก็ได้หาข้อมูลนะคะโดยที่ The Sun นะคะได้รายงานว่าคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยนะคะผู้ซื้อเนี่ยได้ใช้สินเชื่อของธนาคารเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำการซื้อเนี่ยมากถึง 9.5 ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียวนะคะซึ่งนั่นหมายความว่าเขาได้จ่ายเงินซื้อไปเพียงแค่5ล้านเหรียญเท่านั้นน่ะนะคะซึ่งถือว่าจ่ายไปเพียงแค่1ใน3ของราคาเต็มนะคะตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องจ่ายทั้งเงินต้นและเงินดอกเนี่ยนะคะภายในให้ครบนะคะภายในปี2050นะคะมาดูภาพต่ออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้อง ที่เรียกว่าเป็นโฮมออฟฟิศของทั้งคู่อะนะคะนี่ก็จะมีWine Cellar ด้วยจะเป็นห้องที่เอาไว้เก็บไวน์นะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้ดินนะคะเพราะว่าจะต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมอะนะคะแต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะที่ไม่สามารถที่จะหาภาพได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะเก็บเรื่องต่างๆเอาไว้เป็นความลับมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าเรื่องของเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าหญิงลิลิเบธเนี่ยนะคะก็ยังคงเป็นคำถามสำหรับสื่อแล้วก็ประชาชนทั่วไปยังคงความสงสัยในเรื่องต่างๆของครอบครัวนี้อยู่อะนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราดูใน Netflix เวลาที่เราดูใน Netflix อะนะคะซีรีส์ที่เกี่ยวกับทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ไม่ใช่การถ่ายทำจากสถานที่จริงนะคะเพราะว่าอาจจะมีแค่แวบๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถ่ายทำมาจากคฤหาสน์หลังอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์ของครอบครัวนี้อะนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็คงจะต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องเบาๆอะนะคะเอามาแลกเปลี่ยนกันนิดหนึ่งอะนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็จะชอบคลิปนี้นะคะหรือถ้ามีความคิดเห็นคำแนะนำยังไงเนี่ยก็ส่งกันมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้กันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลก์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ Thank you so much for your like, your subscribe. Give me great support. So I will try to continue my best work and see you next clip. ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Bye bye. See you next. Have a good day. Bye bye. See you soon. Thank you.